อร่อยเยอะๆฮะอร่อยดิ้งดิ้งดิ้งแล้วดิ้งดิ้งอร่อยเจอแล้วนะครับเฮ้ยเด้ออิ่มละไปกลับบ้านกันดีกว่าไปอิ่มจังเนาะอร่อยมากครับครับไปรีบกลับบ้านกันไปเตอร์พวกเรานั้นรีบกลับบ้านดีกว่าไปไปถึงบ้านละตัวอะไรกันอ่ะตัวใหญ่มากเฮ้ยนั่นมันไซเลนเฮดพี่อ่ะมีคอปเตอร์ไม่ไผ่งั้นเรามาลองบินไปดีกว่าโอเคติดหัวบินไปดีกว่าโอเคพวกเราลองเอามาจิกหัวกันเตอร์เรารอดแล้วป่าเตอร์เราลงไปกันเถอะปึ๊บ